เป็นเส้นทางที่ออกมาจากสนามบินสุราษฎร์ธานีมาสักพักหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะเดินทางไปที่เกาะสมุยโดยจะไปขึ้นเรือที่ท่าเรือดอนสักเท่าที่สังเกตดูก็จะเห็นว่าถนนหนทางหรือเส้นทางที่จะไปท่าเรือดอนสักเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวเพราะว่าถนนหนทางก็ค่อนข้างจะกว้างไม่มีเป็นหลุมเป็นบ่อก็วิวทัศน์สองข้างทางนี่ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้นะครับเส้นทางจากสนามบินสุราษฎร์ธานีที่จะไปท่าเรือดอนสักนะครับแล้วก็